คุณผู้ชมครับรู้ทันลมฟ้ากับเซฟดีทีวีในวันนี้นะครับเราจะพามาตามบรรยากาศของพายุฤดูร้อนที่เข้ามาระหว่างวันที่17และ18รวมถึง19นะครับที่จะมีผลกระทบน้อยลงแต่ภาคใต้นั้น19ถึง23กลับจะได้รับผลกระทบที่แรงขึ้นนะครับบริเวณภาคเหนือนะครับภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นได้โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับกับมีฝนฟ้ามีฟ้าผ่ารวมถึงลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่จึงขอให้พี่น้องประชาชนนั้นที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับหลีกเลี่ยงในการยืนอยู่หน้าที่โล่งแจ้งป้ายโฆษณาที่ดูแล้วไม่แข็งแรงปลอดภัยนะครับรวมถึงเกษตรกรควรดูแลพืชผลทางการเกษตรให้ดีนะครับทางด้านจังหวัดที่ได้รับผลกระทบทางด้านภาคเหนือก็จะยังคงมีในวันนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านนะครับส่วนภาคกลางนะครับจะมีอุทัยธานีนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับอันนี้คือในส่วนของภาคกลางในส่วนของภาคกลางยังมีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะครับภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรครับทั้งนี้มีผลจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยทางด้านภาคเหนือและทะเลจีนใต้ก็ประกอบไปด้วยจะมีลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือในขณะที่ประเทศไทยเองนั้นมีอากาศร้อนในบางพื้นที่ทำให้ประเทศไทยตอนบนเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นได้โดยลักษณะของพายุฤดูร้อนก็อย่างที่เรียนนะครับว่าจะมีลมกันโชกแรงนะครับมีลูกเห็บตกได้ในหลายพื้นที่นะครับรวมถึงจะมีฟ้าผ่าได้นะครับก็อย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนนะครับขอให้พี่น้องประชาชนนั้นติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับในลักษณะอากาศของประเทศไทยในช่วงนี้นะครับก็ภาคเหนือเนี่ยกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีผลกระทบรุนแรงที่สุดก็คือ17และ18นั้นก็เมื่อวานนี้ก็ฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับมีเมฆปกคลุมทั้งวันรวมถึงมีฝนฟ้าคะนองกระจายทั้งวันด้วยเช่นกันภาคเหนือวันนี้นะครับจะมีลักษณะของฝนฟ้าอยู่40%ของพื้นที่มีลมกันโชกแรงมีลูกเห็บตกได้นะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นกันครับจะมีฝนฟ้าคะนองมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับรวมถึงจะมีฝนตก40%ของพื้นที่ภาคกลางนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายลมกันโชกแรงฝนฟ้า40%ถึง 60% ของพื้นที่นะครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับก็จะมีอากาศร้อนในบางพื้นที่นะครับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40% ถึง 60% ของพื้นที่นะครับอันนี้ลักษณะของเมื่อวานนะครับจากเรดาร์ตรวจอากาศของทางกรุงเทพมหานครรวมถึงดาวเทียมของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับบ่งชี้ถึงลักษณะอากาศของประเทศไทยเมื่อวันที่17ส่วนเดี๋ยวสักครู่เราจะให้ชมของวันที่18นะครับซึ่งเป็นวันนี้นะครับสภาพอากาศรวมถึงเรดาร์ตรวจอากาศของทางกรุงเทพมหานครและดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจะรายงานสภาพอากาศลงมาแบบเรียลไทม์นะครับในส่วนของวันนี้มาแล้วก็นี่คือของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับสภาพอากาศของวันนี้นะครับในส่วนของดาวเทียมและเรดาร์ตรวจอากาศของทางกรุงเทพมหานครนะครับรายงานผลไป3ชั่วโมงข้างหน้าจากนี้นะครับกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับส่วนผลจากการตรวจด้วยเรดาร์นะครับไม่พบกลุ่มของเมฆฝนที่ปกคลุมกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงเช้านี้นะครับตั้งแต่ 8 นาฬิกาไล่ยาวไป3ชั่วโมงนับจากผลของเรดาร์ตรวจอากาศออกนะครับส่วนพยากรณ์อากาศฝนในระยะนี้นะครับคาดว่าไม่มีกลุ่มเมฆฝนเคลื่อนที่ผ่านหรือปกคลุมกรุงเทพครับ